พี่น้องเพิ่นออกอันนี้คือจอมปลวกเด้จอมปลวกเฮ็ดเพิ่นก็สิออกอ้อมๆแม่นบ่บัดทีนี้จอมปลวกเพิ่นแตกเมื่อวานนี่ดอกนึงอยู่มื้อนี้ดอกนี่ปล่อยให้เพิ่นเป็นเชื้อต่อเนาะพี่น้องปล่อยเพิ่นเลยพี่น้องเห็นบ่เคลียร์ไปให้เพิ่นเป็นเชื้อจังซี่ล่ะพี่น้องเฮ็ดไข่บ้านสวนปลูกแบบนี้เลยเฮ็ดกอก็มีเด้พี่น้องเห็นบ่เฮ็ดกอแดงนี่เฮาก็ปล่อยให้เพิ่นเป็นเชื้อต่อนี่เห็นบ่อันนี้คือเฮ็ดสัมปะปีเนาะเฮ็ดกอแดงปล่อยเพิ่นเป็นเชื้อค่ะปลูกต่อเลยค่ะบ้านเฮาบ่ค่อยมี